ชุดนี้จะเป็นที่มันดีเพราะว่ามันอยู่ในกล่องฮะอยู่ในกล่องถ้าลูกค้าไปตั้งตากแดดเนี่ยมันไปตั้งตากแดดนะก็ตัวนี้ก็จะเหมาะเพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนเป็นกล่องบังแดดไปในตัวเลยแล้วก็ช่องระบายลมระบายสบายเลยฮะมันก็ไม่ร้อนชุดนี้นะเป็นชุดแหลกแต่ก็ power p เนี่ยก็คือเป็นชุดเป็นตัวเดียวกันนะ power กับ p ก็คือเป็นตัวเดียวกันทุกอย่างจะอยู่ในตัวแหลกหมดเลยฮะเป็นรางปลั๊กแต่ถ้าลูกค้าไปซื้อแยกชิ้นแล้วไปทำเองนะเป็นชิ้นมันจะแพงฝ่าอย่างชุดที่เฮียต้อยจัดให้เนี่ยมันจะถูกกว่าเยอะเลยมันจะเป็นระเบียบทั้ง power ทั้ง p ทั้งไมค์ทั้งปลั๊กเป็นชุดร้องเพลงคาราโอเกะเป็นไมค์ก็ของนากาชิ